ปีที่แล้วพี่มอได้มาลองใช้ชีวิตเป็นนักเรียนอยู่ที่เกาหลีเป็นเวลา9 เดือนฟังดูไม่นานเลยเนาะแต่ว่าตอนที่เราอยู่ที่โน่นอะเราเรียนรู้อะไรเยอะมากเลยนะผ่านไปแป๊บๆอะก็ต้องกลับมาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่ไทยซะแล้วแต่ทุกครั้งที่กลับไปที่เกาหลีเนี่ยมันจะมีหลายๆอย่างที่ชวนให้คิดถึงแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างนะที่เราคงจะต้องจากลาตอนเรากลับมาคงเหมือนความรู้สึกที่ว่า what if ถ้าตอนนั้นเราตัดสินใจที่จะอยู่ต่อมันจะเป็นยังไงกันนะทริปเนี้ยเราเลยอยากจะมาลองทบทวนตัวเองว่าเราคิดถึงอะไรบ้างกับการใช้ชีวิตที่เกาหลีอย่างแรกที่คิดถึงก็คงจะเป็นความอิสระละมั้งจริงๆที่นี่ค่อนข้างปลอดภัยเลยกิจกรรมในทุกๆวันของเราก็เลยเหมือนการผจญภัยแต่ว่าลบความกลัวหรือว่าความกังวลออกไปแบบเยอะเลยการได้เดินทางกลับบ้านคนเดียวตอนมืดๆได้เนี่ยสามารถเดินไปไหนมาไหนคนเดียวได้ทุกที่แบบไม่ต้องระแวงเพราะว่ากล้องวงจรปิดเยอะมาก อะไรเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยมันก็ทำให้เรากล้าที่จะออกไปใช้ชีวิตของเราได้มากขึ้นถ้าพูดถึงเรื่องการเดินทางก็คงจะไม่พูดถึงความสะดวกไม่ได้เนาะเราสามารถที่จะนั่ง KTX หรือว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยไปต่างจังหวัดแบบ one day trip ได้ง่ายๆเลยแถมปลอดภัยด้วยตอนอยู่ที่เนี่ยออกไปสำรวจโลกเยอะกว่าตอนที่อยู่ไทยมากเลยแหละเอาจริงเพราะว่ามีวิธีการเดินทางแบบอื่นเยอะมากๆที่เราอาจจะไม่ต้องไปรถติดนั่งรถไฟใต้ดินจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งของเมืองได้ในเวลาแค่30 นาทีเท่านั้นหรือว่าถ้ารถติดมากๆอ่ะจะออกมาเดินก็สะดวกเหมือนกันนะทางเท้าที่มันเดินไปได้ทุกที่เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนมีประตูโดเรมอนอยู่กับตัวเลยทุกคนนอกจากจะได้สำรวจเส้นทางใหม่ๆเนี่ยเดินเยอะๆก็เหมือนจะได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัวเลยนะเนี่ยบางทีเกาหลีก็ให้ความสบายใจกับเราแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันนะบรรยากาศรอบๆเมืองถึงจะห้อมล้อมไปด้วยตึกคอนกรีตในบางส่วนแต่ก็ยังมีสีเขียวให้เห็นเป็นพักๆที่คิดถึงที่สุดก็คงจะเป็นแม่น้ำฮันละมั้งการได้นั่งมองน้ำแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยในที่มีคนเดินผ่านไปผ่านมามันทำให้เราได้คิดอะไรที่ปกติเราอาจจะไม่นึกถึงได้ปล่อยใจไปกับสายลมสายน้ำในฤดูที่เปลี่ยนผ่านไปบางทีก็มีดอกไม้สีชมพูหรือใบไม้สีส้มให้ได้มองเหมือนกันได้นั่งสังเกตผู้คนใช้ชีวิตบางคนก็มากับแฟนบางคนก็มาคนเดียวบางคนพาหมามาเดินหรือว่าพาลูกมาปิกนิกมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ออกมาใช้ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงอีกครั้งหลายๆที่จมอยู่กับโลกในอินเทอร์เน็ตเยอะเกินไปการได้ออกมาใช้ชีวิตจริงๆแบบเนี้ยมันทำให้อุ่นใจแบบบอกไม่ถูกเลย How to หมดเงิน10,000ใน10 นาทีนะคะห้างเปิดอีกแค่15 นาทีเท่านั้นคือมันมีเวลาช้อปปิ้ง15 นาทีแพงมากแต่มันสวยมากต้องดูแลเย้หมดไปแล้ว 8,000 พีคมากคิดถึงการได้ลองอาหารหลายๆอย่างจริงๆอาหารก็เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆของแต่ละประเทศเลยใช่ไหมการได้ลองอาหารใหม่ๆเนี่ยจริงๆก็เหมือนเป็นการได้เปิดใจรับรสชาติอะไรที่ไม่คุ้นเคยเข้ามาบางอย่างเนี่ยไม่คิดด้วยซ้ำว่ามันจะเข้ากันแต่ว่าพอกินด้วยกันแล้วมันกลับอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อเลยมันทำให้เราเปิดใจกับอะไรใหม่ๆได้เยอะอย่างที่ไม่เคยคิดนะอร่อยมากหลายๆทีก็อดคิดไม่ได้ว่าคนคิดค้นอาหารพวกเนี้ยต้องสร้างสรรค์ขนาดไหนกันนะเขาถึงนำวัตถุดิบต่างๆมาประกอบกันได้ให้ดูน่ากินแล้วก็รสชาติอร่อยขนาดนี้คิดถึงการได้ตามศิลปะที่เรารักไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือการได้ออกไปดูนิทรรศการต่างๆที่เนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับการสร้างสรรค์พอสมควร
ดีเทลต่างๆที่ใส่เข้าไปในทุกอย่างมันก็เลยทำให้เรารู้สึกอินสปายแบบบอกไม่ถูกเลยขนาดไปคาเฟ่อะขนมบางร้านยังทำเหมือนกับงานศิลปะเลยทุกคนก็เหมือนกินงานศิลปะเข้าไปอะเหมือนทุกคนได้เอาความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองอะมาแสดงให้เห็นแล้วก็ชื่นชมกันมีนิทรรศการหรือว่างานดนตรีให้เราได้ดูอยู่บ่อยๆด้วยขนาดเดินอยู่ข้างทางอะยังมีคนมาบัสกิ้งมาเดินโชว์พร้อมกับผู้คนมากมายที่เข้ามาห้อมล้อมและหยุดชมหลายๆครั้งอะไม่ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายด้วยซ้ำแต่กลับตั้งใจยืนดูฟังแล้วก็ชื่นชมจริงๆคิดถึงมิตรภาพและความทรงจำดีๆเราได้เจอคนใหม่ๆเยอะมากเลยแล้วก็ได้ออกไปสำรวจที่ต่างๆด้วยกันได้ออกไปผจญภัยตื่นเต้นกับการลองอะไรใหม่ๆไปด้วยกันหลายๆทีอะมันก็พาไปเจอสถานการณ์ที่น่าปวดหัวเหมือนกันนะ อร่อยมาก แต่ว่าการที่เราได้ผ่านอะไรไปสักอย่างกับคนกลุ่มหนึ่งอะมันสามารถสร้างความทรงจำดีๆให้ได้เยอะกว่าที่คิดจริงๆบางเรื่องก็ทำให้เรามองโลกในอีกมุมหนึ่งแล้วก็โตขึ้นทางความคิดด้วยเหมือนกันนะบางคนที่คิดว่าจะผ่านเข้ามาแล้วก็จากไปอะกลับกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกที่จะเดินไปเส้นทางเดียวกับเรา การผจญภัยในประเทศใหม่อะบางทีมันก็พาคนดีๆเข้ามาหาเราแบบไม่คาดคิดเลยเหมือนกัน น่ารักอ่ะ จริงๆ มันก็คงจะมีเรื่องอีกมากมายเลยที่เราคิดถึงกับการใช้ชีวิตที่เกาหลี แต่ว่าถ้าให้ถามว่าเราเสียดายไหมที่เราต้องกลับมา เราก็คงจะโกหกไม่ได้หรอกว่าจริงๆ มันก็มีบ้างนะ แต่ณช่วงเวลาที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นน่ะ เราก็เต็มที่กับมันจริงๆ พอกลับมาอยู่ที่ไทยอ่ะ มันก็อาจจะมีบางอย่างที่บ้านเราไม่มี แต่ว่าเราว่าความคิดถึงเนี่ยมันก็มีเสน่ห์ของมันนะ การได้รู้ว่าสิ่งที่เราคิดถึงอยู่เนี่ยมันอยู่อีกฟากหนึ่งของโลกเลย มันทำให้เราตั้งหน้าตั้งตารอวันที่เราจะได้กลับไปสำรวจมันอีกครั้ง ถึงเวลาที่เรากลับไปอะเกาหลีที่เราคิดถึงจะยังหน้าตาเหมือนเดิมอยู่ไหม